ก็ไม่ลองขับอะไรที่เอาของเต็มสต๊อกหมดเลยก็เครียดอยู่ตั้งหมดนั่นแหละจะระบายเลยแอนสต๊อกอ่ะไม่เป็นช้าตอนนี้